สวัสดีครับผมวันนี้วันที่8สิงหาคมปี2568นะครับมาอัปเดตหนึ่งเรื่องครับสำหรับในส่วนของการทำบัตรประชาชนใหม่ง่ายๆครับใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับอัปเดตครับทำบัตรประชาชนใหม่ปี2568ง่ายๆใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับทำบัตรประชาชนใหม่ปี2568อัปเดตขั้นตอนง่ายๆใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะครับทำบัตรใหม่บัตรหายบัตรหมดอายุนะครับต้องทำอย่างไรนะครับบัตรประชาชนนะครับก็คือเป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่รัฐออกให้แก่ผู้ที่มีสัญชาติไทยมีอายุนะครับตั้งแต่7ปีถึง70ปีเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแสดงตนนะครับเพื่อพิสูจน์แล้วก็ยืนยันบุคคลให้การติดต่อราชการการขอรับบริการหรือสวัสดิการด้านต่างๆจากหน่วยงานของรัฐรวมทั้งนะครับใช้ประกอบการทำธุรกิจต่างๆทำนิติกรรมเช่นการสมัครงานการขอเปิดบัญชีหรือทำธุรกรรมกับธนาคารเป็นต้นนะครับคุณสมบัติของผู้ที่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะก็เป็นนะครับสัญชาติไทยต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับมีอายุตั้งแต่7ปีและก็ไม่เกิน70ปีผู้มีอายุเกิน70ปีและผู้ได้รับการยกเว้นจะขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ทำบัตรประชาชนใหม่ปี68นะครับต้องทำอย่างไรการทำบัตรประชาชนใหม่ครับกรณีบัตรประชาชนหมดอายุนะบัตรประชาชนเดิมกรณีหมดอายุเป็นระยะเวลานานนะครับจะต้องนำเจ้าบ้านนะครับหรือว่าบุคคลน่าเชื่อถือมารับรองด้วยการทำบัตรประชาชนนะครับกรณีหมดอายุไม่เสียค่าใช้จ่ายบัตรแต่อย่างใดนะสามารถขอทำบัตรใหม่ได้ก่อนวันหมดอายุภายใน60วันก่อนวันที่บัตรเดิมจะหมดอายุและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการทำบัตรแต่อย่างใดหากบัตรเดิมหมดอายุนะครับเกิน60วันตั้งแต่วันหมดอายุนะครับก็จะเสียค่าปรับ100บาทนี่ก็เป็นกรณีที่เขาเรียกว่าเกิน60วันไปนะครับทำบัตรประชาชนใหม่กรณีบัตรประชาชนหายหรือว่าบัตรถูกทำลายในปัจจุบันครับไม่จำเป็นต้องแจ้งความสามารถนะครับเข้ามาแจ้งบัตรประชาชนหายพร้อมทำบัตรใหม่ได้เลยนะครับแต่ควรรีบไปทำที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเทศบาลหรือสำนักงานบริการทะเบียนกรมการปกครองนะครับในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับโดยเตรียมเอกสารดังนี้นะครับเอกสารที่มีรูปถ่ายซึ่งทางราชการเป็นผู้ออกให้เช่นใบอนุญาตขับรถสำเนาทะเบียนนักเรียนนะครับหรือว่าหนังสือเดินทางเป็นต้นนะครับกรณีที่ไม่มีหลักฐานเอกสารนะครับที่ราชการออกให้จะต้องให้นำเจ้าบ้านหรือผู้ที่น่าเชื่อถือเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านมารับรองครับการทำบัตรประชาชนนะครับยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ภายใน60วันนะครับนับตั้งแต่วันที่บัตรหายเสียค่าธรรมเนียม100บาทครับหากเกินกำหนดนะจะเสียค่าปรับไม่เกิน100บาทครับการทำบัตรประชาชนใหม่ครับกรณีเปลี่ยนชื่อหรือสกุลเมื่อผู้ถือบัตรเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อสกุลนะครับหรือว่าเปลี่ยนชื่อตัวนะครับหรือว่าชื่อสกุลต้องเปลี่ยนภายใน60วันนับตั้งแต่วันที่แก้ไขชื่อตัวชื่อสกุลนะครับหรือชื่อตัวแล้วก็ชื่อสกุลในทะเบียนบ้านหากพ้นกำหนดครับก็จะต้องเสียค่าปรับไม่เกิน200บาทนะครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านวงเล็บฉบับเจ้าบ้านบัตรประจำตัวประชาชนเดิมที่ต้องการเปลี่ยนหลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือตัวสกุลนะครับแล้วแต่กรณีแล้วก็จะมีเสียค่าธรรมเนียม100บาทนะครับการทำบัตรประชาชนใหม่กรณีขอเปลี่ยนบัตรหรือว่าบัตรชำรุดเอกสารที่ต้องใช้นะครับผมก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนเดิมที่ชำรุดนะครับอันนี้เป็นฉบับจริงนะครับกรณีนะครับไม่ผ่านการเปรียบเทียบภาพใบหน้าหรือว่าลายนิ้วมือนะครับในฐานข้อมูลทะเบียนบัตรให้แสดงหลักฐานเอกสารนะครับที่มีรูปถ่ายนะครับที่ทางราชการออกให้หรือเอกสารแบบสอบสวนนะครับของเจ้าบ้านหรือว่าบุคคลน่าเชื่อถือแล้วก็มีค่าธรรมเนียม100บาทนะครับหากยื่นขอนะครับมีบัตรใหม่เกิน60วันมีความผิดทางพินัยปรับในอัตราขั้นต่ำ50บาทแต่ว่าไม่เกิน100บาทนะอันนี้กรณีที่
ขอเปลี่ยนบัตรนะครับหรือว่าบัตรชำรุดนะครับในกรณีที่ทำบัตรประชาชนใหม่นะกรณีเปลี่ยนที่อยู่นะครับเอกสารหลักฐานที่ใช้ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนฉบับเดิมมีเสียค่าธรรมเนียม100 บาทนะครับทำบัตรประชาชนใหม่กรณีขอเปลี่ยนคำนำหน้านะครับซึ่งเป็นสรรพนามจากเด็กชายเป็นนายจากเด็กหญิงเป็นนางสาวนะครับเอกสารหลักฐานที่ใช้ครับผมก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนฉบับเดิมไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับการทำบัตรประชาชนครั้งแรกกรณีเด็กนะครับอายุครบ7 ปีบริบูรณ์นะครับก็จะต้องใช้สูติบัตรนะครับอันนี้ฉบับจริงกรณีที่ไม่สามารถตรวจสอบนะครับฐานข้อมูลได้หากไม่มีนะครับก็สามารถใช้หลักฐานเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นสำเนาทะเบียนนักเรียนนะครับใบสุทธินะครับประกาศนียบัตรหนังสือเดินทางเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นฉบับจริงนะครับกรณีที่ไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนผู้ที่ยื่นคำขอเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือแทนการทำบัตรครั้งแรกนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแต่หากพ้นนะครับกำหนด60 วันนับจากวันที่เด็กอายุครบ7 ปีบริบูรณ์นะครับก็จะมีค่าปรับไม่เกิน100 บาทนะครับสถานที่ยื่นขอในกรณีทำบัตรประชาชนใหม่เนี่ยสามารถยื่นขอนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ทุกแห่งทั่วประเทศโดยไม่จำเป็นนะครับต้องกลับไปภูมิลำเนาที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยกรมการปกครองได้จัดทำรูปแบบการทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์วงเล็บระบบออนไลน์สามารถไปทำได้ที่สถานที่ดังนี้นะครับมีที่กรมปกครองนะครับสำนักบริหารการทะเบียนที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเทศบาลทุกแห่งที่มีสำนักทะเบียนสำนักงานเขตทุกแห่งนะครับศูนย์บริการประชาชนนะครับ GCS นะครับหรือนะครับจะเป็นศูนย์บริการรวมอำเภอยิ้มนะครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยด้วยนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดข้อมูลที่นำมาอัปเดตให้กับนะครับผู้ที่ต้องการนะทำบัตรประชาชนใหม่ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะครับนะในเรื่องของการทำบัตรใหม่ไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรใหม่เลยนะครับบัตรหายบัตรหมดอายุนะครับผมหรือเขาเรียกว่านะครับต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนคำนำหน้าเหล่านี้นะครับผมก็มีกระบวนการวิธีการดังที่แบ่งปันไปภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละครั้งหน้านะครับจะมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์นะครับที่นำมาอัปเดตแบ่งปันสมาชิกทุกท่านก็ติดตามนะครับช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์มาอัปเดตแบ่งปันสอบถามกันได้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ